ากฏการณ์เรือนกระจกหรือ Greenhouse Effect ในสภาวะปกติชั้นบรรยากาศของโลกจะทำตัวเสมือนกระจกในโรงเพาะปลูกที่ทำหน้าที่กรองรังสีคลื่นสั้นบางชนิดให้สามารถผ่านมายังผิวโลกได้หลังจากนั้นก็จะคายพลังงานออกมาในรูปแบบรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดแผ่กระจายออกนอกชั้นบรรยากาศไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนั้นชั้นบรรยากาศจะดูดกลืนเอาไว้และคายพลังงานความร้อนออกมาส่งผลให้โลกรักษาสมดุลทางอุณหภูมิไว้ได้จึงมีวัฏจักรน้ำอากาศและฤดูกาลต่างๆเพื่อต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์แต่ในปัจจุบันชั้นบรรยากาศของโลกมีปริมาณก๊าซบางชนิดมากเกินสมดุลธรรมชาติอันเป็นผลจากฝีมือมนุษย์เช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนก๊าซคลอโรฟูลออโรคาร์บอนและก๊าซไนตรัสออกไซด์เป็นต้นก๊าซเหล่านี้มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถดูดกลืนและคายรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดได้ดีมากดังนั้นเมื่อพื้นผิวโลกคายรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก๊าซเหล่านี้จะดูดกลืนรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดเอาไว้ต่อจากนั้นก็จะคายพลังงานความร้อนสะสมบริเวณพื้นผิวโลกและชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้พื้นผิวโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นเราจึงเรียกก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะแบบนี้ว่าก๊าซเรือนกระจกหรือ Greenhouse Gas ก๊าซเรือนกระจกนอกจากส่งผลกระทบต่อการเพิ่มอุณหภูมิของพื้นผิวโลกโดยตรงแล้วยังส่งผลกระทบทางอ้อมอีกด้วยโดยการทำปฏิกิริยาเคมีกับก๊าซอื่นๆและเกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดใหม่ขึ้นมาหรืออาจไปรวมตัวกับโอโซนทำให้โอโซนในชั้นบรรยากาศลดน้อยลงส่งผลให้รังสีคลื่นสั้นส่องลงมาพื้นผิวโลกมากขึ้นรวมทั้งยังอาจทำให้รังสีที่ทำอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตส่องผ่านลงมาด้วยทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนั้นส่งผลกระทบมากกว่าที่เราคาดเดาได้แต่เราสามารถช่วยกันดูแลโลกใบนี้ด้วยวิธีการง่ายๆอย่างเช่นลดการใช้ถุงพลาสติกลดการใช้พลังงานปิดไฟปิดแอร์ที่ไม่จำเป็นหรือการปลูกต้นไม้เพียงเท่านี้เราก็ช่วยกันได้แล้วง่ายๆเริ่มที่ตัวเราวันนี้